เดี๋ยวต้องถ่ายไกลๆไม่เป็นไรครับครับผมเนี่ยเขาระยะประมาณนี้นี่สูตรป้าแหลงทำเองเลยเนาะครับแล้วก็อันนี้เป็นลูกสาวป้าแหลงเออน้องน่ารักน่ารักน่ารักเนาะโอเคครับผมเนี่ยช่วยกันทำหมดเลยเนาะครับที่ถนนคนเดินเมืองปลายนี่เองครับอ๋อได้ค่ะได้ชิมได้เลยค่ะชิมเลยได้ค่ะเดี๋ยวป้าให้ชิมโอ้จำเลยเอาชื่อให้ดูเดี๋ยวข้าวร้อนๆก็อร่อยนะคะเดี๋ยวให้ชิมค่ะเอาข้าวร้อนๆนะข้าวช่างก่อนได้เลยเดี๋ยวให้ชิมอีก